รอเย็นแบบนี้พื้นที่14เจาะให้รูใหญ่ขึ้นเลยเจาะให้ทะลุแล้วมันจะตัดเก็บทีหลังเร็วทำให้ละเอียดหรอไม่มันจะแจมรูไงไม่ดูคนเลยกูเป็นคนทำเนี่ยกูเป็นคนทำจะเถียงแล้วมันเปลี่ยนทูนทำอะไรตามนัดเดียวอันนี้ดอกที่15แล้วนะครับดอกสุดท้ายจะตามฟูเลยมันจะดังเจ๊เจ๊เจ๊แล้วก็เปลี่ยนทับตัวเล็กทับตรงที่ยึดบังโซ่ใช่อ๋อแต่งเจ๊เจ๊บอกทำได้ทีละคู่สภาพนี่ครับสวยสวยงามดูลายด้วยช้างเป็นคู่ครับช้างนี่พอแล้วแม่งก็ทำหลายคู่เลยทำเลยเก็บละเอียดครับในตู้ของเราใส่ตรงนี้ก็ติดเรียบร้อยสนใจทักได้ครับพี่การันตี